โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมโฟวินนะครับและเราอยู่กันในอนิเมะการ์เดียนนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะฮะเราจะมาโซโล่ด่านเชนซอแมนกันนะครับในระดับเฮลกันเลยในระดับที่ยากที่สุดนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูทีมกันเลยโดยเราจะใช้แค่4ตัวนี้นะครับตัวที่1ครับก็คือโทรุนะฮะในบัฟเอ็กโซเดียกับอาร์ติแฟกต์ดูอัลเบรดชิ้นนี้แล้วก็คาฟกาเอ็กโซเดียนะครับคาฟกาเอ็กโซเดียอาร์ติแฟกต์ก็เราจะใช้เป็นต่างหูนี่นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ดาเมจสกิลแรงขึ้น 100% ดีมากครับต่อไปเราจะใช้เซนคูนะครับอาร์ติแฟกต์อะไรก็ได้เลยแล้วก็โรบินนะครับไอ้นี่ตัวจำเป็นเลยครับเอาไปบัฟดาเมจเอาไปทำนู่นทำนี่ครับเป็นตัวซัพพอร์ตที่ดีอาร์ติแฟกต์ก็ไม่ต้องใส่กันก็ได้ครับแล้วก็เป็นบัฟเอ็กคาลิเบอร์นะครับส่วนเซนคูเป็นบัฟโก3นะครับต่อไปเรามาดูกันที่บัฟของอาร์ติแฟกต์ที่เราใส่ให้ยูนิตเรานะฮะดูอัลเบรดผมจะใช้บัฟไอ้นี่นะเดี๋ยวขอดูชื่อบัฟมันครับนี่ไอ้ 0.75% เนี่ยเพราะว่ามันจะทำให้สกิลกดเร็วขึ้น 40%ซึ่งในด่านนี้นะเราต้องไม่ใช่เราต้องสิผมจะใช้การกดสกิลของโทรุในการตัดเลือดบอสนะครับต่อไปอาร์ติแฟกต์ของคราฟก้านะฮะอันนี้จะใช้อันไหนก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าให้ดีมันก็ต้องใช้บัฟแดงตรงนี้แหละจะได้ทำให้วางคราฟก้าได้2ตัวนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ใช้เป็น 0.75% หรือไม่ก็ 0.5 ก็ได้เหมือนกันต่อไปไม่มีละเซนคูกับโรบินก็ไม่ต้องใส่โอเคถ้างั้นเราตัดไปดูในเกมกันเลยนะครับเชนซอแมนระดับฮิลนะครับโอเคครับเข้ามาในเกมแล้วครับเลือกซูเปอร์ฟาสต์เวฟเลยครับเราจะเล่นให้จบเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้เอาแล้วอวตารผมเป็นนูบได้ไงเกมบั๊กไหมเนี่ยช่างมันไม่ใช่ปัญหาวางไปอ๋อใช่ลืมบอกเซนคูน่าจะบอกตั้งแต่อยู่ล็อบบี้แล้วก็คือเซนคูเนี่ยอาร์ติแฟกต์ต้องมีไอ้ 0.1% นะจะได้วางได้3ตัวโทษทีลืมบอกขอโทษครับอัพไปครับอัพเซนคูนะฮะทุกตัวเลยนะครับขั้นที่3ครับแล้วเราก็วางโรบินครับแล้วเราก็ออโต้อัพโรบินไปเลยแล้วก็รออย่างเดียวด่านนี้ด่าค่อนข้างกว้างเลยนะซึ่งถือว่าดีมากเพราะเราไม่ต้องห่วงเลยว่ามอนจะหลุดไปหรือเปล่าโอเคโรบินตัดแล้วฮะวางคราฟก้าไปเลยครับเดี๋ยวเพื่อความสมจริงและความเท่าเทียมนะฮะผมจะวางแค่ตัวเดียวเองจะวางแค่ตัวเดียวนะฮะเผื่อใครไม่มีบัฟแดงนั่นจะได้วางได้แค่ตัวเดียวเหมือนผมเดี๋ยวผมจะโชว์คุณนะครับว่าวางตัวเดียวก็ชนะได้แล้วก็วางโทรุไปครับแล้วเราก็รอไม่มีอะไรนะครับตรงนี้โอเคตอนนี้เวฟบอลนะฮะเวฟ40ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะฮะจะมีเดนจิอากิแล้วก็ใครสักคนหนึ่งที่ผมไม่รู้จักแล้วก็มาคิมาฮะวิ่งออกมา4ตัวเลือดเกือบ 2B นะฮะมันจะวิ่งเร็วมากมันจะวิ่งไปเรื่อยๆนะฮะไปจนถึงบ้านเราแต่เราไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ช้ากว่านั่นแหละเป็นเหตุผลที่เราต้องเล่นฟาสต์เวฟนะครับนี่มันก็จะโดนสโลว์นิดๆหน่อยๆก็ยังไงมันก็วิ่งไปไม่ถึงครับเพราะเดี๋ยวรอบอสใหญ่ออกมาครับบอสใหญ่มันจะกินในพวกนี้เข้าไปครับทำให้พวกนี้มันตายหายไปเลยแล้วเราก็แค่ต่อยกับบอสใหญ่ตัวเดียวจบเปิด ability manager รอไปเลยครับเข้าคัตซีนปุ๊บให้เรากดสกิลโทรุนะครับกดสกิลโทรุเพื่อตัดเลือดบอสนะครับแล้วเราก็กดสกิลของคาฟก้าต่อโอเคแค่นี้ครับแล้วเราก็ตีบอสให้ตายคาฟก้าเขามาวางตรงนี้ครับแล้วก็ตรงนี้ครับวางครับรอแล้วก็บอสเนี่ยมันจะทำลายยูนิตเราด้วยนะระวังไว้ดีๆนั่นแหละที่ต้องมีตัวเงินเยอะๆมันจะปั๊มเงินไว้รอตักตรงนี้แหละเรามีเงินอยู่2.3 ล้านนะครับชิวๆเลย
เปิดสกิลตัดเลือดออโต้ของโครุไว้ด้วยนะครับปกติของโครุเนี่ยมันจะคูลดาวน์90นะครับแต่ถ้าเราใช้อาร์ติแฟกต์ที่ลดคูลดาวน์40%ด้วยนะฮะมันก็จะเหลือแค่54นะฮะแล้วดูตัดเลือดทีหายไปเลยแรงมากแล้วถ้าบอสทำลายยูนิตเราไปนะฮะเราต้องวางลูบินก่อนแล้วก็อัพให้ตันแล้วค่อยวางตัวอื่นนะครับอันนี้ก็ชิลนะฮะบอสไม่ตียูนิตเราเอาเรียบร้อยครับนี่จบแล้วครับง่ายมากนิดเดียวใช้แค่4ตัวแล้วตัวฟรีหมดเลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายนะครับทุกคนขอให้เล่นผ่านกันทุกคนนะครับ